มาดูวิธีเพิ่มพาเลทสี3แบบกันนะคะกดบวกเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็แอดรูปภาพเข้ามารูปภาพที่เราต้องการเนาะจะได้พาเลทมาแบบนี้เลยอันนี้ก็วิธีหนึ่งแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปเซิร์ชเลยค่ะไปเซิร์ชพาเลทสีใน Google โดยที่ลากออกมาเป็นแอปวางไว้ข้างๆ Bokeh แบบนี้นะแล้วก็กดแช่นะกดแช่ที่รูปนะคะแล้วก็ลากเข้ามาแบบนี้ปะเสร็จแล้วนะคะได้โทนสีที่ต้องการเรียบร้อยแต่มันจะดึงมาให้ครบ30สีเลยนะอีกแบบนึงก็คือลองไปหาภาพสวยๆมาค่ะภาพสวยๆมาจริงก็พิมพ์แบบซื่อๆเลยก็คือ beautiful photo ไปเลยจ้าเสร็จแล้วคือเราอยากจะได้โทนสีจากภาพนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเลือกแบบสีสันหลายๆเฉดนิดนึงนี่ได้หอยเฟลมาค่ะเหมือนการกดแช่ได้เลยแล้วก็ลากเข้ามาแบบนี้ฝั่งก็จะได้โทนสีทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือทั้งหมด3วิธีนะคะ